ชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งแล้วกันนะคะในส่วนของวันลอยกระทงเรามีสถานที่เราค่ะพื้นที่เราค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะก็มาลอยกระทงที่นี่กันนะคะแล้วก็มานั่งฟังดนตรีนะคะรวมไปถึงมาจับจ่ายใช้สอยนะคะวันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องเจ้าขาแล้วกับเชื่อว่าเจ้าขาพาไปนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเจ้าขาอยู่ที่ตลาดหัวหินวันนะคะเป็นตลาดใหม่นะก็เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันนะคะบอกเลยนะเสื้อผ้าเขามีเสื้อผ้าเก๋ๆเยอะแยะมากมายก็มีอาหารน่าทานด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะตาม
จบคลิปแค่ข้าวนี้ก่อนนะคะที่เพื่อนๆเห็นที่น้องเจ้าขานั่งอยู่เนี่ยจริงๆตรงนี้เขาเป็นคาเฟ่นะคะเขาก็จะเปิดช่วงกลางวันก็จะมีตรงตู้คอนเทนเนอร์ตรงนู้นนะคะจะเป็นคาเฟ่สวยๆเลยรู้สึกมันจะออกแนวสไตล์แคมป์ๆนะคะสวยมากๆแล้วก็จะบอกว่าตรงตลาดนะคะก็บรรยากาศดีมากๆนะคะเขาก็มีเล่นดนตรีสดด้วยแล้วก็มีของเขิงน่าซื้อมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาทางนี้นะก็ลองมาเที่ยวดูนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยค่ะบรรยากาศดีมากงั้นไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ